ฝนตกที่บ้านน้อย เย็นสบายเลยนะคะเนี่ยเสียงฝนตกต้นไม้ก็งาม อากาศก็ไม่ร้อนฟังเสียงฝนชัดๆอย่างใกล้ชิดแล้วก็เนาะท้ายบรรยากาศบ้านน้อยมาให้เบิ่งน้ำบรรยากาศที่บ้านน้อยฝนตกตักผ้าหน้าบ้าน